number 3 on the points. ก่อนที่เราจะไปถึงข้อที่3นะที่1 2นี่นะน่าจะถึง3เนี่ย I want to ask if you have any questions. อาจารย์อยากจะถามพวกเราว่าพวกเราใครมีคำถามอะไรบ้างครับมีไหมครับเชิญครับคำถามที่เกี่ยวข้องกับการเรียนของเรานะครับการนอกการเรียนไม่เอาการเรียนที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์เรียนที่ป่วยดีไหมนะมองโลกอีกโลกที่สั้นดีไหมครับเชิญครับใครก็ได้แจ้งอยู่ดร.กองการ So we won't take the time to discuss these questions further. นี่คำถามดีนะแต่ว่าเราจะไม่มีเวลาในการที่จะพูดคุยหรือถกกันถึงปัญหานี้ But yeah, okay. Let's go to the next point. ไม่มีคำถามไหมเหรอไม่มีก็ So we talked about think others first. ข้อที่1คือคิดถึงคนอื่นก่อนข้อที่2 And then we talked about expect the best. ข้อที่2คือคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ยอดเยี่ยมไว้ And now we're going to talk about respond with courage. ข้อต่อไปที่3ก็คือนะครับตอบสนองนะครับด้วยความกล้าหาญ And there's a little video. ก็จะมีวิดีโอให้เราดูนะ The answer is everything. A leader's choice to respond with courage is what enables him to ตอบสนองด้วยความกล้าหาญนะครับโดยต่างๆที่เกิดขึ้น Leaders push for progress, which requires courage, sometimes in small doses, while at others, advancement demands tremendous จะ work. ไปถึง Unpopular decisions, ที่ hard ต่างๆนะครับ conversations, ก็จะต้องการ accountable ความกล้าหาญ are the ครับ places where a leader needs to flex his courage muscle. จะมีคน Often ต่างๆ leaders อย่าง are ที่เกิดขึ้น tempted to play it safe and chase comfort. Only they soon learn that high-performance leaders are never comfortable being comfortable. They actually thrive most when they're being courageous. ไม่ใช่มานั่งนอนพิงสบายๆแต่ต้องสู้กับมังกรนะครับกล้าหาญผู้นำต้องฟาดฟันต่อสู้ You will never overcome ยอมรับโดยรู้จักว่าเรากลัวอะไรไม่เป็นไร ยอมรับนะครับ from reaching their potential. The most deadly fears are usually internal, manifesting themselves in the form of doubt. ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือมันกลัวข้างในนะครับไม่ใช่กลัวข้างนอก Courageous leaders refuse to lose the battle in their own minds. Another way to grow your ability to respond with courage is to embrace risk. Attempt things that are สิ่ง hard. ที่จะทำให้เราเอาชนะความนะครับกลัวได้ก็คือต้องเสี่ยงนะครับต้องเสี่ยง These efforts may feel daunting at first, but each can propel you. กล้าที่จะเสี่ยงนะครับ Finally, don't wait. Initiate. In other words, take action. คือ Waiting ทำอะไรสักอย่างนะครับอย่ามัวแต่กลัวอย่างนั้นแหละ times to wait, fear should never be the reason. If something is right, go for it. When a leader acknowledges his fears, embraces ยอมรับความกลัวนะครับแล้วก็ his ability to เสี่ยงนะครับพยายามที่จะเสี่ยงแล้วก็เริ่มดำเนินการอะไรสักอย่างต่อไป courageous, but your long การเป็นผู้นำนั้นเป็นเรื่องที่ท้าทาย is the path of least resistance. The best leaders are brave. จะไปข้างซ้ายหรือไปข้างขวา Available to anyone willing to go after it. Will you make the choice to respond with courage? ใครจะกล้าชักดาบนี้ออกมาด้วยความกล้าผู้กล้าเท่านั้นถึงจะดึงดาบนั้นออกมาได้ดาบไกยัส How you enjoyed that video? โอเคไหมสนุกไหมครับมีหนังให้ดูด้วยนะขอบคุณพระเจ้าพวกเราเหมือนเด็กๆเลย We are all children at heart. We enjoy เห็นไหม cartoons. พวกเราล้วนแต่มีความเป็นเด็กอยู่ในจิตใจตลอดนะครับเราชอบดูการ์ตูน I sometimes watch cartoons with my grandkids. อาจารย์บางครั้งนะครับกลับเป็นเด็กอีกไปนั่งดูการ์ตูนอย่างสนุกสนานกับหลาน And actually, I like being with the grandkids. I also like cartoons. อาจารย์นี่ก็ชอบทานข้าวกับหลานๆนะครับแต่จริงๆลึกๆอาจารย์เป็นคนชอบการ์ตูน
So if I want a little entertainment, I invite the grandkids over. ถ้าอยากจะให้หลานๆมีความสุขก็บอกหลานๆมาเที่ยวที่บ้านปู่แล้ววันนี้เลย And we watch cartoons together. ปู่กับหลานก็นั่งดูการ์ตูนด้วยกัน Then I discuss them with them. นะครับแล้วก็คุยเรื่องการ์ตูนว่าหนูชอบตัวนั้นตัวนี้ไหมปู่ชอบตัวนั้นตัวนี้มากเลย What was good? What was bad? ว่าบอกว่าแล้วดูการ์ตูนแล้วอะไรดีอะไรไม่ดีก็คุยกันนะครับ Put some filters in their minds. พยายามจะใส่ไว้ตัวอย่างที่เป็นอนาคตนะครับให้กับชีวิตของหลานๆของผม Leaders respond with courage. ผู้นำตอบสนองนะครับไม่ใช่ด้วยความกลัวตอบสนองสิ่งต่างที่เข้ามากระทบชีวิตด้วยความกล้า What does courage have to do with great leadership? นะครับความกล้าหาญเนี่ยนะครับจะทำอะไรกับผู้นำได้บ้างจะช่วยผู้นำในด้านไหนได้บ้าง Everything. กล้าหาญนี่ช่วยได้หมดเลยทุกอย่าง You see, if everything is going well, you don't need a leader. ใช่ไหมครับงานทุกอย่างมันไปได้ดีแล้วไม่ต้องการผู้นำเลยถูกไหมไม่ต้องหาใครมาตัดสินใจไปแก้ปัญหาต้องมีผู้นำ Anyone can lead. เพราะว่าทุกคนสามารถไปได้เองหมดไม่ต้องการผู้นำ Leadership is usually required when there's a challenge. การเป็นผู้นำความเป็นผู้นำเนี่ยนะครับต้องการก็ต่อเมื่อมีสถานการณ์ที่มันท้าทายเข้ามานะต้องการใครสักหนึ่งลุกขึ้นมาเพื่อจะจัดการนั่นแหละคือความที่เราต้องการผู้นำ Now, when we talk about courage, วันนี้เมื่อเวลาที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของความกล้าหาญ courage is not just something, a quality that you have, but it's usually seen in the response to a challenge. คือความกล้าหาญนี่มันไม่ได้อยู่ๆก็มองเห็นความกล้าหาญนี่ผู้คนไปหมดไม่ใช่แต่ความกล้าหาญเราจะเห็นและปรากฏชัดเจนก็ต่อเมื่อนะครับคนคนนั้นตอบสนองต่อบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับนั่นแหละเราจึงจะเห็นความกล้าหาญออกมาเป็นจริง When tough and challenging circumstances come, great leaders respond with courage. เมื่อความยุ่งยากหรือปัญหาความยากลำบากเกิดขึ้นสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยผู้นำที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความกล้า Less mature leaders respond with, they choose a path with less risk. ผู้นำที่ไม่ค่อยโตนะครับยังไม่ค่อยโตเนี่ยนะครับมักจะเลือกทางที่ง่ายกว่านะครับในการที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลือกทางที่อาจจะบางทีไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่เลือกทางแบบนั้นไม่ชอบเสี่ยง They choose a path where there's less conflict. เขาพยายามจะเลือกทางที่มันจะไม่เกิดความขัดแย้งไม่ต้องเผชิญหน้าน้อยที่สุดก็จะยิ่งเป็นแบบเนี้ย They choose a path where there's less discomfort. เขาก็จะเลือกนะครับทางที่มันแบบยากลำบากน้อยที่สุดเนี่ยเขาจะเลือกแบบนั้นผู้นำที่ไม่ค่อยเป็นผู้นำที่เติบโต So leaders anticipate and initiate. ผู้นำเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความคาดหวังนะอยู่เสมอแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างนะครับขึ้นมาเสมอวันเริ่มต้นในบางอย่างขึ้นมาเสมอ When leaders see a problem, they don't wait to see what happens. นะครับก็initiate เนี่ยก็คือว่าเมื่อผู้นำเห็นปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะไม่รอจนแก้มันเองผู้นำจะต้องทำอะไรบางอย่างกับปัญหานั้น They don't wait till someone else will come and fix it. เขาจะไม่รอจนใครหาใครสักคนเดี๋ยวคงมีใครสักคนมาแก้ไขปัญหาผู้นำจะไม่คิดแบบนี้ They act. เขาจะทำอะไรบางอย่างต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น In fact, they try to anticipate the challenges before they happen. ดังนั้นคนเหล่านี้เนี่ยก็จะพยายามคาดเดานะครับสถานการณ์ต่างที่มันจะเกิดขึ้นนะครับไว้ล่วงหน้านะครับก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆเขาต้องคาดการบางอย่างไว้ก่อน So leaders demonstrate their courage in many different ways. ดังนั้นในจอนี้ก็จะได้ให้เราเห็นว่าผู้นำเนี่ยได้แสดงออกถึงความกล้าหาญนะครับออกมาในวิธีการหรือวิธีทางที่หลากหลายที่แตกต่างกันไป They articulate the vision for the future. ประการแรกก็คือผู้นำเนี่ยจะพูดหรือจะบอกนะครับออกมาอย่างชัดเจนถึงนะครับนิมิตหรือสิ่งที่เขาจะกระทำในอนาคต So the challenge may be here in front of them and in front of the people they're leading. ฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยก็คืออาจจะมีบางอย่างที่เป็นอุปสรรคขวางหน้าอยู่นะครับต่อหน้าผู้นำแล้วก็กลุ่มคนที่เขาจะนำนั้น That's the time to remind the people you are leading about the vision. นั่นเป็นเวลาที่เราจะเตือนนะครับคนของเราให้รู้ถึง
นิมิตหรือเป้าหมายที่เรากำลังจะไปถึงนะ Keep people looking to the better future. ก็คือช่วยให้นะครับคนมองเห็นชัดมากขึ้นนะครับในนิมิตเป้าหมายในอนาคตนั้น They build relationships with difficult or challenging people. ผู้นำแสดงความกล้าหาญออกมาด้วยการสร้างความสัมพันธ์นะครับกับบุคคลนะครับที่ได้รับการท้าทายนะครับ You see, not everybody that you are leading or dealing with are just going to say yes, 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 and sure, we'll follow you. คือเรานำกลุ่มคนเนี่ยนะก็แน่นอนไม่ใช่ผมไม่ทุกคนที่จะบอกว่าโอเคเอาเลยครับอาจารย์พวกนี้จะร่วมมือกับเรานะบางคนไม่ได้รับการท้าทายเลยเลยว่าจะทำอะไรกับเขาแล้ว People are different and have different ideas. คนแต่ละคนก็มีความแตกต่างของคนเนี่ยก็ทำให้เกิดการความคิดที่แตกต่างกันออกไป And so, how do you overcome that? By building relationship with those challenging people. เราจะสามารถที่จะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆนั้นได้ยังไงก็โดยการสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่เราท้าทายเขาแล้วเหล่านั้น And then they challenge people to grow and change. ผู้นำนะครับที่กล้าหาญเนี่ยก็จะท้าทายคนนะครับผู้คนเนี่ยให้เติบโตแล้วก็ให้เปลี่ยนแปลง They mend broken relationships. นะครับพวกเขาก็จะซ่อมแซมนะครับความสัมพันธ์ที่สูญเสียไปแล้วให้กลับคืนมาอีก They confront difficult problems. อันนี้ก็ยากหน่อยนะครับพวกเขาจะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับนะครับปัญหาที่ค่อนข้างจะยุ่งยากและลำบาก They don't avoid the problems, they confront them. เขาจะไม่เลี่ยงปัญหานะผู้นำที่กล้าหาญเนี่ยเขาจะคุยตรงและพูดถึงปัญหานั้นนะครับโดยเขาไม่กลัวเลย They make hard or unpopular decisions. นะครับเขาจะผู้นำที่กล้าหาญนั้นจะแสดงออกมาด้วยการนะครับทำการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับยากลำบากแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเป็นวิธีที่คนทั่วไปนิยมใช้กันก็ได้ And they have tough conversations. แล้วก็คนนี้เป็นคนพูดตรงนะครับพูดตรงประเด็นเลยไม่ต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับผู้นำที่กล้าหาญกล้าพูดตรง So, what are the best practices for responding with courage? นะครับการตอบสนองนะครับหลักการตอบสนองต่อความกล้าหาญนะครับ3ประการ Let's look at the first one that says acknowledging your fears. ประการที่1ก็คือจงยอมรับนะครับว่าเรามีความกลัวจงยอมรับความกลัว You know, everyone has something different that prevents courage. ทุกเราแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะครับในการที่จะทำให้เราไม่กล้าหาญ And it's you know, some people have this fear, another person has another fear. We all have different things. คือความกลัวที่ยับยั้งความกล้าหาญของเราแต่ละคนเองไม่เหมือนกันนะบางคนบางสิ่งทำให้เขากลัวนะครับบางคนก็มีบางอย่างทำให้เขาไม่กล้าหาญเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วแต่ What prevents you from responding with courage? มีอะไรบ้างที่ขัดขวางเราไม่ให้กล้าหาญบ้างมีความอะไรบ้างที่ขัดขวางเราไม่ให้กล้าหาญ For some, the answer is risk. บางคนก็คือความเสี่ยงพวกคนที่มีความเสี่ยงนี่กลัวเลยไม่เอา They're afraid to move into a situation where they don't know the outcome. คนจำนวนมากนะครับปฏิเสธที่จะเดินหน้าต่อไปในสถานการณ์ซึ่งพวกเขาไม่รู้ว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อยไม่แน่นอนพวกนี้ไม่เอาไม่เสี่ยง For some, they don't like conflict. แล้วบางคนแล้วก็อย่าไม่ชอบความขัดแย้งพอคิดว่าถ้าทำต่อไปเจอความขัดแย้งนี่ก็ไม่เอาเหมือนกันไม่กล้า If I can be honest with you, ถ้าอาจารย์จะพูดตรงนะครับกับพวกเรา I'm okay with risk, อาจารย์ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยง but I don't like conflict. แต่ตัวของอาจารย์เนี่ยถ้าต้องจัดการอะไรแล้วมันทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งอาจารย์ไม่ชอบ And so I have, for when it comes to conflict, that's a fear I have to overcome. เพราะฉะนั้นเวลามันต้องเผชิญสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นสถานการณ์เนี่ยอาจารย์ก็จะกลัวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านั้น And there are others who may have, they may fear
or they don't like the risk of personal discomfort. แล้วบางคนก็อาจจะมีความกลัวถึงความยากลำบากหรือความไม่สะดวกนะครับเวลาต้องไปจัดการอะไรบางอย่างนี่ก็จะทำให้พวกเขาไม่กล้า So take a moment, ใช้เวลาสักครู่ 2 or 3 minutes, and find a partner. 2-3 นาทีหาคู่ and identify what prevents you from being courageous. ทีนี้2 คน Maybe one of the things I mentioned or something else. 2 คนคุยกันว่ามีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยไม่กล้า มีอะไรที่ยับยั้งความกล้าของเรา Find someone you trust so they don't use it against you. หาใครสักคนหนึ่ง2 คนคุยกันนะครับหาคนที่จะไม่ตำหนิเรานะครับ But I think we're all my friends. แล้วคุยกันบอกว่าอะไรที่ทำให้เราไม่กล้าเราไม่กลัวเราจะไม่กล้า เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปถ้ามันเหลวก็ต้องเพิ่มความข้น ใช่ไหมครับ องค์รวมนั่นแหละมันต้ององค์รวมเป็นขนาด พูดถึงสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าเช่นกลัวคนอื่นว่าโดยเสียความสัมพันธ์ คือการล้มเหลวคือมันยังไม่ถึงจุดล้มเหลวมันกินข้าวมันอาจจะกินข้าวไปนิดนึงแต่ว่ามันยังนั่นอยู่ไม่ถึงกับล้มเหลวทั้งหมดแล้วมันเอากู้มันคืนทั้งหมดเลยไงผมกลัวความล้มเหลวตัวเราไม่พลาดความพลาดก็คือบางครั้งตัดสินใจพลาดในบางเรื่องเนี่ยความผิดพลาดแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกแบบใจแป้วอ่ะใช่ไหมเนี่ยเราตัดสินใจไปเนี่ยมันใช่ไหมนี่คือจุดแล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะเย็นไปเลยนะแล้วก็คิดไม่ออกเลยมันตื้อไปหมดเลยมีอะไรดีแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดความผิดพลาดมาเป็นยังไงต่อแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ผิดพลาดเราเป็นคนที่แบบรู้ใส่แล้วก็ไม่กลัวไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าก็ผิดพลาดอะไรไปอย่างมันจะไม่มี1 2 3ต่อไปคือมันจะหยุดเลยหยุดบล็อกลงไปเลยที่ตรงนี้เราเป็นผู้นำท่านอันนี้ของอาจารย์ดูล้มเหลวจบเลยไม่ถูกก็ไปดีกว่าถ้าดวงเดียวคือจบมันจะไม่มีอะไรกล้าหาญกันอะไรถ้าเราก็คือมันเป็นผลพอเราล้มเหลวปุ๊บผลติดตามมาก็คือเราอาการยอมรับต้องมีกำลังนี่ก็ทำให้เราสนใจจะทำเราไม่อยากเป็นเราสตอรี่แบบน้ำเลยไม่อยากจะทำอะไรต่อไปคือมันหมดแรงอ่ะผมเลิกทำเลยเลิกนำเลยใครเก่งมาแทนทีไปเราไปอยู่ในก่อนในก่อนเราเริ่มเราเป็นเราเป็นร้องสมาธิร้องจัดการเรารู้ว่าไม่ได้เราขาดสิ่งที่ยากนี่ขับมันไม่กลัวตายแล้วไม่กลัว
เราสามารถตอบกล้าที่จะครั้งต่อไปที่เขาตอบไปได้ถึงแม้ว่าเขาจะตอบผิด So it looks like with this question, we connected with something quite important. ดูเหมือนว่าหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่แตกใจของเราจริงๆนะครับเพราะว่าเราเป็นพวกเราเป็นเลขขี้กลัว We want to be courageous. We want to be เรา courageous. จะไม่จะต้องกล้าหาญ That's a good thing. นั่นเป็นสิ่งที่จริงแต่เสียงดังก็ไม่ใช่ว่าจะกล้าหาญเสมอไปคนเสียงดังเนี่ยยิ่งกลัวใหญ่ But and we should learn how to acknowledge our fears. คือสิ่งสำคัญคือว่าเราต้องกล้าแล้วก็กล้าหาญที่จะยอมรับว่าเรากลัวนะครับต้องกล้าหาญอย่าไม่ยอมเลย Even Joshua was afraid. แม้แต่โยชูวานะครับก็ยังกลัวเลยนะครับคนของพระเจ้า That's why the Lord had to speak to him. ดังนั้นพระเจ้าที่ต้องตรัสกับโยชูวาตรงๆพระองค์ตรัสกับเขาว่า Be courageous. อย่ากลัวเลย Do not fear. อย่าขยาด How many leaders in the Bible had to hear those words from the angel or from the Lord? มีผู้รับใช้พระเจ้าอีกคนนึงก็มีนะครับที่พระเจ้าต้องส่งผู้ส่งรับพูดบอกอย่ากลัวเลยกับคนเหล่านั้นมีใครบ้าง So if you need to hear that, you're in good company. ถ้าเราเนี่ยเป็นคนอย่างนี้ต้องได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเราโอเคนะเราอยู่ในกลุ่มคนแบบนั้นแล้วล่ะ But it also means แล้วก็ยังมีความหมายความว่า that God wants us to be courageous. พระเจ้าเนี่ยต้องการให้เรากล้าหาญเห็นไหม So, I won't ask what some of the areas were. I will not ask that now. อาจารย์ก็จะไม่จะไม่ถามว่ากลัวอะไรบ้างนะจะไม่ถาม But I want to tell you what you need to do. You need to name your problems so that you can overcome them. แต่ว่าที่อยากให้พวกเรานะครับทำคือว่าเราจะต้องเขียนออกมาพูดออกมาได้ว่าปัญหานั้นน่ะคืออะไรต้องเขียนออกมา Ask yourself these questions. ถามคำถามตัวเองนะครับเอาใช้ความกลัวถามคำถามตัวเองคำถามนี้หนึ่ง What am I afraid of really? ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากลัวอะไรจริง How many of you have had the experience? ๆมีกี่คนที่เคยมีประสบการณ์นี้ You're sleeping at night เรานอนหลับกลางคืน and suddenly you wake up afraid. ทันทีนั้นเราก็ตื่นขึ้นมาทันทีเลย And you don't know what it was you're afraid of. แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคือเกิดความกลัวขึ้นมาในฉับพลันทันใดตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าตัวเองกลัวอะไรมีไหม You know, little kids in, I don't know in the Canadian context, but or in this context, but in the Canadian context, little kids sometimes wake up at night and they say, "Oh, there's a monster under the bed." ไม่รู้ว่าประเทศไทยเป็นยังไงบ้างในประเทศแคนาดาในบางทีเด็กตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับบอกว่ามีสัตว์ประหลาดนะครับอยู่ใต้เตียงเขากลัวมากเลย And so what we do as parents, ดังนั้นพ่อแม่นะครับก็จะทำแบบนี้ we turn on the lights, เราก็เลยไปเปิดไฟให้ลูกดูให้มันสว่าง take the little kid out of the bed, แล้วก็เอาเด็กออกลงจากเตียง and tell them to look under the bed, and you look with them. แล้วก็พาเด็กไปดูใต้เตียงที่เขารู้สึกว่าจะมีไอ้ตัวประหลาดอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยบอกให้เด็กๆว่ามันไม่มี Nothing there. ไปดูแล้วเด็กบอกว่าเมื่อกี้มีตอนนี้มันหนีไปแล้วไม่มี So they were afraid of nothing. นะดังนั้นจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยก็จะ แสดงว่าอาจารย์เป็นประสบการณ์ Yeah, he was there, but he ran away. อันนี้ผมเตือนเข้าไปแต่ว่าพ่อแม่ต้องพิสูจน์ให้เด็กเห็นว่าไม่มีอะไรจริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยนั่นถือว่าจริงๆมันไม่มีอะไรไงเรากลัวไปเอง Or they see
something shimmering at night. บางทีเห็นอะไรสั่นไหวนะครับเรือนรางกับชาติอย่างเงี้ย and they're afraid of that. ก็กลัวแล้วว่านี่เป็นมือเปรตของอาจารย์กู้ว่าคำชะโนดหรือเปล่าอะไรเงี้ย A ghost. ว่ามีผีอะไรมานู่นนี่นะ So I know sometimes when our kids were growing up, I had to point out to them, what you see there, the light coming in the window, and there's a branch outside, and that's what's making that. อาจารย์นี่อธิบายละเอียดมากนะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ต้องอธิบายให้รู้ว่าไอ้ที่มันสั่นๆเนี่ยมันเป็นเงาของแสงไฟที่ส่องไปแล้วมันสั่นไหวถ้าเป็นผมบอกว่าฮะพ่อกลัวเหมือนกัน So sometimes we have to name the fears. บางครั้งเราจะต้องพูดความกลัวที่เราพูดออกมาว่ามันคืออะไร If you're afraid, ถ้าเรากลัว but you do not know of what you are แต่ afraid, เราไม่รู้ว่าจริงๆที่เรากลัวอะไรมันกลัวมั่วไปหมดนะแต่นี่ก็จะ it แก้ will ไข be ปัญหาไม่ได้ very difficult to face that fear. มันจะยากมากในการที่จะจัดการความกลัวนั้นถามว่ากลัวอะไรไม่รู้ทำไมถึงกลัวยุ่งมากเลยไม่รู้กลัวอะไร So if you're entering into a leadership challenge type situation, ดังนั้นเมื่อเราเข้าไปถึงสถานการณ์นะครับของสถานการณ์ของผู้นำที่ต้องเจอกับความกลัวแบบนั้น and all of a sudden you feel this fear, แล้วในนั้นเราเป็นผู้นำเนี่ยบางทีเราเกิดความกลัวขึ้นมาทันทีเลย and you don't know what it is. เราก็ไม่รู้เรากลัวอะไร Step back, ให้ถอยมานักนิดหน่อย ask the Lord, แล้วก็ถามพระเจ้า but also think through, แต่ก็ต้องคิดใครควรอย่างรอบคอบด้วยเหมือนกันว่ามันคืออะไร what am I afraid of really? จริงๆถามตัวเองว่านี่เรากลัวอะไรจริง Sometimes it's just one person on the board. ๆบางครั้งเรากลัวคนหนึ่งนะหนึ่งในกรรมการคนหนึ่งในบอร์ด But you don't know it. You just have this nameless fear. แต่เราก็ไม่รู้เราไม่เคยคิดมาก่อนแต่มันคือมันเกิดความกลัวขึ้นมาเนื่องจากคนนั้น I am afraid that they will oppose what I'm trying to bring. หรือเราก็อาจจะกลัวว่าคนเหล่านั้นก็จะใช่ไหมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราจะนำไปเสนอในที่ประชุ So ม what are you afraid of? แล้วถามเราตัวเราจริงว่าเรากลัวอะไร So name it. Find out ให้ exactly what it is. หาจนเจอและพูดออกมาให้ได้กลัวอาจารย์สุรเสนพูดออกมาเลย And if it is that board member, แต่ถ้าหากว่าเป็นคนหนึ่งในกรรมการของเรา invite him for a coffee first. ก็เอาคนนั้นเชิญเขามากินกาแฟกับเราเพื่อจะได้ความกลัว And bring him onto your side before. ก็เอายาพิษใส่ลงไปในกาแฟนั้น กลัวอะไรผมกลัวอะไรผม เชิญเขามากินกาแฟ And try to deal with it before. พยายามจะคุยกับเขานะครับคุยกับเขาไปเลยนะครับ That's just one example. ไม่ได้ยิ่งหนักไม่ เป็นตัวอย่างที่ดี You know, Jesus, when he was casting out demons, ครั้งหนึ่งเมื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยนะขับผีออก sometimes he said, "What's your name?" บางครั้งพระเยซูถามผีที่สิงอยู่ในคนว่าแกชื่ออะไร And made the demon tell his name. ผีก็บอกชื่อพระเยซู You know, sometimes in our ministries there are demons at work that we need to name them. บางครั้งในการรับใช้ใช่ไหมมารก็ทำงานอยู่เราต้องพยายามรู้ว่ามันชื่ออะไรปัญหาที่มันชื่ออะไร And then we can take authority and move on. เพื่อเราจะสามารถมีสิทธิในการสั่งให้มันออกไปจากเราได้ So work on discovering what the real thing is. ฉะนั้นพยายามที่จะจัดการให้ค้นให้พบว่าจริงๆปัญหาจริงๆมันคืออะไร And then embrace risk. หลังจากนั้นนะครับอันที่ตรงกลางนั้นนะครับรู้จักความกลัวแล้วก็ embrace risk ก็คือว่าจงรับความเสี่ยงเข้ามาจงเสี่ยงจงกล้าที่จะเสี่ยง In fact, this is one of the most common reasons that we are afraid. We are afraid because we do not know what the outcome of our action is. จริงๆแล้วความเสี่ยงเป็นหนึ่งในความกลัวของคนทั้งหลายในโลกนี้เพราะว่าคนกลัวความเสี่ยงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะออกหัวหรือออกก้อยจะดีหรือร้ายเราไม่ทราบคนเลยไม่กล้าเสี่ยง But if we do not take action, แต่ถ้าเราไม่ลองเสี่ยงแล้วก็ไม่พยายามทำอะไรสักอย่างลงไป we may miss a lot of opportunities. เราก็อาจจะสูญเสียและพลาดโอกาสมากมายนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากความเสี่ยงนั้นได้
whoever watches the wind will not plant. เพราะปัญญาจารย์ที่11ข้อ 4บอกว่านะครับใครก็ตามที่มัวแต่มองลมนะครับพัดอยู่ก็คงจะไม่หว่านพืชนะครับเพราะว่าหว่านไปแล้วลมจะตีวิวหมดก็เลยไม่ทำอะไรสักอย่าง So if you wait for the perfect situation before you act, that may never happen. พวกเราเป็นอย่างนี้ไหมรอจนทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์หมดเลยนะครับผมจะบอกให้ไม่มีทางนะครับที่สิ่งที่เราคาดหวังนั้นจะเกิดขึ้นได้นั้นถ้าจะแต่งงานจงแต่งเสียเถิด So we need to recognize that God gave us a spirit not of fear. และเราจะต้องตระหนักว่าพระเจ้าได้ทรงประทานจิตที่กล้าหาญให้เราไม่ใช่จิตที่ขลาดกลัวให้กับเรา Did you finish the verse? Yes. So here's what we need to understand about ourselves. นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับตัวของเราเอง Some of us บางคนในพวกเรา are more ready to take risks. พวกเราบางคนเนี่ยเป็นประเภทกล้าเสี่ยงนะครับ And some of us have an aversion to risk where we don't like to take risks. บางคนก็จะมีความเสี่ยงที่แบบฉบับหนึ่งคือ So I'm going to ask a question. ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่อาจารย์จะถามเราครับ Which group are you a part of? เรา How many like to take risks? ประเภทใครเป็นประเภทผู้นำที่กล้าเสี่ยงบางคนไม่กล้าเสี่ยงใครเป็นประเภทกล้าเสี่ยงยกมือหน่อยยกจริงๆนะกล้านะดีที่รอดตายไม่ได้มีหลายคนที่กล้าเสี่ยงนะครับขอบคุณเจ้าบอสรอยจะได้เจริญ Now, how many of you would be on the other side? They're more afraid to take risks. บางคนเสี่ยงเหมือนกันแต่ไม่กล้าเสี่ยงเท่ากลุ่มแรกก็กล้านิดหน่อยนะยกหน่อยยกตัวเดียวก็พอใครไม่ค่อยกล้าเสี่ยงยกมือขึ้นยกโอเคขอบคุณเจ้า So, if my wife was here, ถ้าภรรยาผมอยู่ที่นี่ she would raise her hand on the second question. ไม่ภรรยาของผมก็จะยกมือประเภทไม่ค่อยกล้าเสี่ยง And I would raise my hand on the first one. ผมก็จะต้องยกมือด้วยหาเลี่ยงไม่ได้คนหัวหน้าความที่เสี่ยง Now, it's not wrong to be one or the other. It's a part of our personality. ไม่มีอะไรผิดถ้าท่านกล้าเสี่ยงท่านก็กล้าไปเรื่อยๆคนที่ไม่กล้าเสี่ยงกันมันเกี่ยวกับนะบุคลิกภาพไม่มีอะไรเสียหาย It's what you do with who you are. นะครับมันเป็นอะไรที่เราทำกับตัวของเราเองว่าเราเป็นยังไง And actually, we need both. จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องอยู่ตรงไม่ใช่ตรงกลางนะบางครั้งควรเสี่ยงบางครั้งอย่าไปทะลึ่งเสี่ยงมันต้องมีทั้งเสี่ยงและไม่เสี่ยงนะIf I would have gone and taken the risks, all the risks I wanted to take, ถ้าอาจารย์เนี่ยนะครับก็จะไปเสี่ยงหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาที่เสี่ยงอาจารย์เสี่ยงดับไปหมด I might not be here with you anymore. อาจารย์ก็คงจะไปอยู่กับพระเจ้าตั้งนานแล้ว My wife, being the more cautious one, ภรรยาผมก็จะดีใจมากเลยลูกก็ภรรยาผมเป็นประเภทอีกหนึ่ง held me back. นะครับก็จะพยายามดึงขาผมไว้พี่อย่าเสี่ยงมากเกินไปนะพยายามดึงขาที่ภรรยาผมช่วยไม่ให้ผมเมียเป็น So I wouldn't destroy myself. เห็นไหมเพื่อผมจะไม่ต้องถูกบาดแผลนี่มากเพราะอาจารย์เป็นคนเจ้าเสียง But if I would always listen to the cautious words of my wife, เห็นไหม wife submit to husband ถ้าอาจารย์เนี่ยไม่เสี่ยงเลยคอยฟังแต่เมียอย่างเดียวนะถ้าเมียพูดอะไรฟังหมดนะพี่อย่าเสี่ยงเลยไม่เสี่ยงแล้วก็ I would have missed out on a lot of opportunity. ผมก็จะไม่มีโอกาสที่ทำอะไรหลายอย่างที่มันควรทำแต่ไม่ได้ทำ And she would have missed out on a lot of opportunity. แล้วภรรยาผม We're in this together. นะภรรยาของผมก็เป็นอย่างนี้นะครับก็จะพลาดโอกาสหลายอย่าง And she acknowledges that, แต่ภรรยาของผมประเภทไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่ just like I acknowledge that sometimes she has saved my life. ผมก็รับรู้ซึ่งกันและกันว่าบางครั้งภรรยาก็
ความไม่ค่อยบุ่มบ่ามของเขาเนี่ยก็ช่วยผมนะครับให้ปลอดภัยด้วย So the important thing is to know your instinct. สิ่งสำคัญที่สุดคือว่ารู้จักสัญชาตญาณของเรานะสัญชาตญาณเราเนี่ยมันเราเป็นประเภทไหน So if you're a risk taker, ถ้าเราเป็นประเภทนะครับสัญชาตญาณนะครับแบบประเภทเสี่ยงตะไปหมดเลย before you take a risk, count to 10. ประเภทนี้นะก่อนที่จะเสี่ยงอะไรเนี่ยวันหลังนับ1 ถึง 10ก่อนอย่าเร็วเกินไปนับ And if you are more fearful of risk or more cautious, เนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นประเภทกลัวไม่กล้าเสี่ยงประเภทนี้ give yourself a push. Give yourself a push. Or let somebody who's a risk taker give you a push. ผมยังไม่เข้าใจ ความกล้าที่จะเสี่ยงถ้ารู้สึกว่าเป็นประเภทที่ไม่ชอบเสี่ยงแต่ว่ายอมที่จะเสี่ยงถ้าเป็นสิ่งที่ต้อง อาจารย์เคยขอบคุณมากเขาบอกว่ามันง่ายเดี๋ยวผมฟังนะครับอาจารย์จากภาษาอังกฤษไม่ดี ถ้าเราเป็นประเภทไม่กล้าเสี่ยงนะครับเราก็ต้องยอมนะครับเพื่อจะทำให้คนอื่นช่วยเราเพื่อจะเสี่ยงให้ได้มากขึ้น And then build this into your decision-making process. แล้วก็พยายามที่จะทำนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับลักษณะนี้เข้ามาในกระบวนการตัดสินใจของเราเพื่อต้องไปเจอกับความเสี่ยงให้คิดถึงสองอย่าง Practice taking risks. นะครับแล้วก็อีกข้ออันหนึ่งนะครับก็คือฝึกฝนนะครับที่จะเสี่ยงนะคนที่ไม่เคยเสี่ยงเนี่ยลองเสี่ยงดูนะ Now, I want to add something else to this thought. อาจารย์อยากจะเพิ่มบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความเสี่ยงว่าเราควรจะต้องเสี่ยงบ้างในบางครั้งเนี่ย We are in kingdom ministry. เราอยู่ในงานรับใช้พระเจ้า And so, when we talk about risk, แล้วเมื่อเราพูดเกี่ยวกับความเสี่ยง we also need to talk about spiritual discernment. เราก็จะไม่ต้องมีการคิดถึงนะครับเรื่องของการสังเกตวิญญาณการเข้าใจสิ่งความเป็นไปฝ่ายวิญญาณด้วย When we look in scriptures, we see, people like King David and other kings, before they went into battle and take the risk, they inquired of the Lord. สำหรับพวกเรานะอ่านพระคัมภีร์เพราะว่าผู้นำของพระเจ้าหลายคนนะครับเวลาเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างที่ยากลำบากเนี่ยถึงจะเวลาต้องเสี่ยงเนี่ยเขาจะไม่บูมบามเสี่ยงเลยนะเขาจะถามพระเจ้าทูลถามพระเจ้าขอการทรงนำบางอย่างด้วย I think of a couple of times in Joshua's life. อาจารย์คิดถึงช่วงเวลาบางเวลานะครับในชีวิตของโยชูวา Even though God had to tell Joshua to be courageous, I think Joshua was a risk taker. แม้ว่าพระเจ้าจะบอกโยชูวาบอกว่าจงแข็งกล้าหาญเถิดแต่อาจารย์ก็จะว่าโดยบุคลิกภาพโยชูวาน่าจะเป็นคนชอบเสี่ยง He was a good leader. เพราะโยชูวาเป็นผู้นำที่ดี It took something to win that battleground. นะครับเพราะว่า มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาใช่ไหมในการที่จะเป็นผู้นำนักรบนะครับในการนำกองทัพ But at least on 2 occasions, แต่อย่างน้อยนะครับใน2 โอกาสในชีวิตของโยชูวา he rushed ahead before inquiring of the Lord. โยชูวาไปก่อนพระเจ้านะครับเสี่ยงกันแต่ยังเสี่ยงแบบไม่มีพระเจ้า That's why they lost the battle in Ai. นะครับดังนั้นคนอิสราเอลจึงแพ้สงครามที่เมืองไอ And then, when they welcomed the Gibeonites, ในหลังจากนั้น they asked, อีกประการหนึ่งก็คือคนอิสราเอลนั้นยอมรับคนกิเบโอน he didn't inquire เข้ามานะครับแล้วก็ไม่ได้ถามพระเจ้าเลย They just received them, welcomed them, and they were deceived. ต้อนรับคนกิเบโอนซึ่งเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกเป็นคนตอแหลเป็นคนแบบกับข้างหลังเนี่ยสุดท้ายอิสราเอลนี่ลำบากเลย And then, when we take the risk to go forward in leadership or in a ministry initiative, we sometimes say, we have faith. บางครั้งนะเวลาเราต้องเสี่ยงเนี่ยผู้นำบางคนนะครับในงานรับใช้ต้องเสี่ยงเนี่ยบางทีเราก็ใช้คำเนี้ยมาปลุกเร้าเราบอกว่าด้วยความเชื่อ Now, sometimes it's genuine faith. บางครั้งมันเป็นความโดยความเชื่อแบบจริงๆก็มีเหมือนกัน If we have inquired of the Lord and have received that
that gift of faith for this season. ถ้าว่าเราได้ทูลถามพระเจ้าและพระองค์ประทานความกล้าหาญให้กับเราแล้วก็อาจจะสามารถพูดได้ว่าโดยความเชื่อเนี่ยพูดได้ At that point, when I come into that kind of discernment, I feel it's no longer risky because I just know God's will. แต่ถ้าผมมาถึงขนาดที่พระเจ้ายืนยันแล้วนะว่าให้เราไปทำเลยด้วยความจำผมไม่คิดว่ามันเป็นความเสี่ยงแล้วถ้าพระเจ้าตัดกับผมแล้วผมคิดว่านั่นเป็นความแน่นอนมากกว่าความเสี่ยงผมได้เลย If you don't have the spiritual discernment on a matter, แต่ถ้าเราไม่สามารถสังเกตการทรงนำของพระเจ้าสังเกตวิญญาณว่าพระองค์นำยังไงในเรื่องที่เราเจอหน้าอยู่เนี่ย then you should not call it faith. It's actually presumption. เราไม่สามารถหลุดปากออกบอกพูดตามของเราว่าโดยความเชื่อได้เพราะว่าถ้าพระเจ้าไม่ยืนยันนั่นเป็นเพียงแค่นะครับสมมติฐานของเราว่าพระเจ้าน่าจะใช่แบบนี้ So the most important thing in this whole talking about this, we need to know our God. เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากที่สุดที่พูดมาทั้งหมดนี้เกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงก็คือว่านอกจากคุณเป็นคนเสี่ยงแล้วคุณต้องรู้การทรงนำของพระเจ้าการยืนยันจากพระเจ้าด้วย In the book of Daniel it says, "Those who know their God shall stand firm and take action." ในหนังสือดาเนียลเนี่ยบอกว่าคนเหล่านั้นซึ่งรู้จักพระเจ้านั้นจะยืนหยัดอยู่อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็จะไม่หวั่นไหวนะครับแล้วก็จะทำไป And that leads us to the next point. We want to initiate actions. หลังจากที่เรายอมรับว่าความกลัวคืออะไรแล้วเรากล้าเสี่ยงแล้วก็ทำอะไรบางอย่าง We acknowledge our fears. We embrace the risk. And when that process has been done, then we initiate action. เรายอมรับความกลัวนะเหมือนตัวปีศาจอ้าปากตาเดียวแล้วก็เรายอมรับความเสี่ยงว่าเรากลัวการข้ามหุบเหวนั้นหลังจากนั้นเราก็ต้องไปวนเอาละเราต้องไปออกกำลังกายทำอะไรสักอย่าง We take action in big and little ways. เราทำอะไรบางอย่างนะครับกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ในวิธีทางที่เล็กน้อยค่อยๆ When the conditions are right, เมื่อสถานการณ์มันมาถึงเวลาของมัน don't wait. อย่ารอ Anticipate, initiate. อย่ารอนะครับเมื่อมันต้องทำอะไรบางอย่างต้องทำจริงๆแล้วอย่ารอคาดหวังนะครับมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้แล้วก็ทำเลยนะครับ So what are the kinds of things that have stopped you from taking action in the past? มีอะไรบ้างในอดีตที่หยุดยั้งเราไม่ให้นะครับกระทำอะไรบางอย่างที่เราควรกระทำนะครับในการเสี่ยงที่ควรเสี่ยงนะ Going forward in similar situations, what will you do differently? เดินหน้าต่อไปนะครับในสถานการณ์นะครับอย่างเดียวกันนั้นนะครับมีอะไรบ้างที่เราทำให้มันเกิดความแตกต่างบ้าง What will you do differently? เราจะทำอะไรเนี่ยให้มันแตกต่างกว่านะครับที่เป็นอยู่ที่ผ่านมา So I've come to the conclusion of this section. อาจารย์จะมาถึงบทสรุปแล้วพวกเรายังอยากเรียนอยู่นี่นะ And I don't think I want to start the next section because I won't be able to finish it. อาจารย์เวลาจะหมดแล้วอาจารย์ก็ไม่อยากจะเริ่มต่อไปแล้วเดี๋ยวมันค้างอยู่ที่เรื่องกลางมันจะพวกเราจำไม่ได้ก็สอนไม่ได้ So I want to give some opportunity for questions. แล้วเวลานี้ผมก็เลยจะไม่สอนต่อละแต่จะให้เรามีโอกาสที่จะถามคำถามซึ่งสำคัญมาก Is there something that as I talk, it's just not settling completely. You need to know something more. อาจารย์จะถามว่าที่สอนมาเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันไม่ค่อยใช่อย่างที่เราเขียนว่าที่เราอยากรู้เนี่ยนะมีไหมที่มันไม่ค่อยโดนอะไรเรานั่งฟังไปแล้วไม่ใช่มีไหมหรือสงสัยในบางประการอยากให้ได้รับความกระจ่างมากกว่านี้มีไหมครับหรืออยากถามอะไรก็ได้เชิญครับเวลาถามเชิญครับWe don't want to take this. We don't want to take this. We don't want to
Looks like you're afraid to take the risk on and asking a question. บางคนอาจจะกลัวไม่กล้าเสี่ยงถามไปแล้วเดี๋ยวกลัวคนอื่นจะว่าเพิ่งเรียนไปอยู่ Yeah, okay, there's a risk taker. นี่เท่าที่เราทราบคนนี้เสี่ยงตลอดในโรสดองของเราเนี่ยใช่ว่าภาษาอังกฤษเอา So we took a risk by giving another man the mic. ใช่ Another preacher, right? Preacher? อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับกับคำพูดที่บอกว่าคุณเป็นคนเพ้อฝันมากๆครับแค่นี้ครับเพ้อฝันมากก็เป็นชื่อเป็นภาษาเพ้อฝันเนี่ยก็ไม่ได้เพ้อฝันกินเย็นตั้งเทือมเป็นเพ้อฝันกินไม่เย็นตั้งเทือมันไม่ใช่ฝันนะ That's what people have called me. อันนั้นคือสิ่งที่หลายคนก็พูดถึงอาจารย์ว่าอาจารย์ก็เพ้อฝัน dreamer Yeah, that's what they call Joseph. ได้เห็นไหมคนก็บอกโยเซฟว่าโยเซฟอะเพ้อฝัน You dreamer. นี่แกเป็นคนเพ้อฝันฝันเรื่อยเปื่อย When people dreams are good. เมื่อความฝันคือความฝันเนี่ยมันดีนะครับฝันเนี่ยดี And people may call us dreamers. หรือคนก็คือเราฝันดีอยู่แล้วไม่ใช่ฝันมั่วฝันเฟื่องฝันนิดหน่อยแต่คนก็อาจจะเรียกเราว่านี่เพ้อฝัน Now it depends on the context. อันนี้มันขึ้นอยู่กับบริบทนะ In some context, if people say you're a dreamer, they're giving you a compliment. บางคนบอกว่าเนี่ยนะแกนี่เพ้อฝันเนี่ยเขาก็เลยมาแก้ไขว่าอย่าไปเพ้อฝันมากกินมากกับฝันมากพักผ่อนบ้างกินยาซะนะ But I think in your question is because this is not a compliment. แต่ของอาจารย์กองการนี่รู้สึกว่าคราวนี้จะไม่ใช่เพ้อฝันนะครับน่าจะเป็นฝันจริง It's not a compliment. ถูกไหมครับคือว่าเพ้อฝันเนี่ยคงจะไม่ใช่ว่ามาชื่นชมเรานะฮะแต่คงจะว่าใช่ไหมถูกแล้วล่ะเพราะว่าถูกแล้ว So I think the best way to answer that question is how do you respond to when people say that? คืออาจารย์คิดว่าเราอันดับแรกก็ต้องรู้ว่าจริงๆเราเพ้อฝันจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้เพ้อฝันนั้นจริงๆเนี่ยก็ต้องมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตอบสนองต่อสิ่งที่คนว่าเราเป็นบางนี่คือสาระสำคัญ Do you give up on your dream? เราพอเขาบอกว่าเพ้อฝันเราต้องเลยเลิกฝันไปเลยไม่ได้ Or do you put some feet to your dream or some หรือจากคำพูด action? ที่เขาพูดว่าเราเนี่ยเรากับส่งเสริมให้เรากล้าที่จะนะครับลงไปในความเชื่อนะครับเริ่มต้นความเชื่อมากขึ้นกว่าเดิมอีก Actions speak louder than dreams. การกระทำเนี่ยมันดังกว่าแค่ความฝันซึ่งเราจับต้องไม่ได้ Amen เอ๊ะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเขาก็เรียกว่าเพ้อฝัน แล้วก็เผยตามมา ดังนั้น In my personality, ในบุคลิกภาพส่วนตัวของอาจารย์ somebody calls me a dreamer. มีบางคนบอกอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นอาจารย์เพ้อฝันศาสนาจารย์ด็อกเตอร์เพ้อฝัน My personality says, I'll show you. โดยบุคลิกภาพของอาจารย์มีคนบอกว่าแบบนี้อาจารย์นึกในใจว่าเดี๋ยวเรารู้สวยเดี๋ยว You can't listen to the negative kind of speech or idea that comes in, oh, you're a dreamer. If you do that, you lost. คือเราต้องรู้ตัวเองว่าจริงๆเราเพ้อฝันหรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่ได้เพ้อฝันเราเหมือนเป็นฝันจริงๆเหมือนนี่โยเซฟได้รับจากพระเจ้าเนี่ยเราก็อย่าไปให้ความพูดคนอื่นมาทำให้เราเลิกนะไม่ต้องทำแบบนั้นให้ฝันต่อไปจะทำในบางอย่างให้ความฝันนั้นเป็นจริง So put it into action, but make sure that your dream really comes from the Lord. เห็นไหมผมแปลไว้ก่อนแล้วเพราะว่าพระเจ้าทรงประทานข้อความมาแน่ใจว่าฝันที่เรามีนั้นมาจากพระเจ้า That's also important. นั่นก็สำคัญด้วย
Good question. Good question ดีมากเป็นคำถามที่ดีอาจารย์เป้แนะนำตัวกับมีภรรยาที่บ้านด้วยครับก็อาจารย์มีวิธีการทำอย่างไรกับผู้นำที่เรานำเขาแล้วเขาก็ yes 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 แต่เขาไม่ได้แสดงไอ้คำว่า yes yes ของเขาเนี่ยที่เห็นด้วยกับเราเนี่ยไม่ได้ร่วมมือเย็นแต่ปากเย็นแต่ปากเขาได้ยินใช่ไหมครับคนที่แบบพูดอะไรก็โอเคครับอาจารย์ครับแต่ในเวลาไม่ทำไม่มาเขาเหมือนเป็นบุคคลแรกคนนั้นหรือเปล่าSo มันผ่านมาแล้วสองคนนี้มันร่วมอาจารย์บอกว่ามีคนแบบนี้มี So how do you move people to action is the question, really, right? There are some people that always say yes, yes, but in terms of action, You never, yeah. how would you deal with it? ไม่รับผิดชอบคำพูด That's a leadership challenge. นั่นเป็นการท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากของความเป็นผู้นำ What does a leader do? ผู้นำจะทำยังไง Leader has a purpose. ผู้นำมีเป้าหมายวัตถุประสงค์ Then he influences the group. ผู้นำมีเป้าหมายบางอย่างเขาก็เลยไปมีอิทธิพลหรือขับเคลื่อนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง to accomplish the purpose. เพื่อจะทำให้จุดประสงค์ที่เขาต้องการให้สำเร็จได้ So you have been able to communicate the purpose. ดังนั้นเราจะต้องมีความสามารถในการที่จะสื่อสารเป้าหมายของเราว่ามันคืออะไรให้เขาฟังให้เขาได้ยินชัดเจน But you need to strengthen your influence so that they don't only give the mind assent. เราก็จะต้องมีการใส่เขาเรียกอะไรการนำของเราที่เข้มข้นลงไปกับคนนั้นให้เขารู้ว่าไม่เพียงแต่แค่ต้องคิดเท่านั้นเขาต้องทำอะไรบางอย่าง Not only the heart assent, ไม่ใช่เป็นเรื่องของใจที่มีพละใจเท่านั้นเอง but the hand. แต่ว่ามันจะต้องมีมือหรือว่าต้องทำอะไรบางอย่าง Head, heart, hand. หัวใจมือ You haven't completed your influence as a leader เราจะไม่สามารถบรรลุถึงความสำเร็จในการเป็นผู้นำของเราได้ until people are actually doing. จนกว่าคนที่เรานำนั้นจะนะครับทำอย่างที่เราต้องการให้เขาทำจริงๆ That's a leadership challenge, and you're not alone. Many places. สถานการณ์ของอาจารย์เป้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายผู้นำทั้งหลายทั่วโลกไม่ใช่อาจารย์เป้เจอที่มหาสารคามเท่านั้นนะครับทุกคนแห่งทั่วโลกผู้นำมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ Because you know, in some contexts, เพราะว่าในบางบริบท people believe in Superman. คนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เชื่อว่าจะมีนะครับพระเอกนะซูเปอร์แมน So they will love when Superman comes and does everything for them. คนเหล่านั้นก็จะรอเมื่อไหร่พระเอกจะมาซูเปอร์แมนจะมาทำทุกอย่างให้พวกเขาเลยว่าต้องทำอะไรสักอย่าง And they'll just stand by and clap. พวกเขาก็โอเคมาแล้วก็ตบมือเอ๊มาแล้วอาจารย์ย้อนมา That's the hero mentality that people have. ก็คนส่วนใหญ่ก็มักจะมีปัญหาหาพระเอกมาเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเราแหละรอนะจะรอพระเอกมาแล้วชอบดูหนังไทยนะสมัยก่อนมีหนังกลางแปลงโอ้พอพระเอกมาตบมือทั้งโรงเลย Now the servant leader แปลว่าผู้นำแบบรับใช้คนอื่นเนี่ย sees the potential in the people he's leading. มองเห็นศักยภาพในกลุ่มคนที่เขากำลังนำอยู่นั่นน่ะ Doesn't only give the vision, ไม่เพียงแค่ให้นิมิต but empowers them. แต่นะครับให้กำลังให้พลังแก่คนเหล่านั้น It tells them, you can do it. We can do it แล้ว together. พอคนที่ถามว่าคุณทำได้
และเราจะทำได้เราจะทำด้วยกัน And sometimes as leaders we also make a mistake. I don't know if that's the case here. บางครั้งเราเป็นผู้นำเราก็ทำความผิดพลาดเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าในกรณีนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า We do everything for them. ผู้นำเนี่ยทำทุกอย่างเลยผู้อื่นไม่ทำอะไรเลย Then they get used to that. แล้วสมาชิกเราก็เคยตัวนะครับอะไรก็อาจารย์ทำหมดทั้งกวาดพื้นทำทุกอย่างใช่ไม่ได้นั่นเนี่ยบาปมันเกิดจากตรงนี้ Because we think we're Superman. เพราะว่าเราคิดว่าคนอื่นทำไม่ดีหรอกต้องอาจารย์ทำเราต้องทำเราทำเองหมด Am I right? yes Does it make sense to that? Yeah, okay. โอเคไหมฮะฟังแล้วยิ่งยุ่งยากใหญ่นะ So what will you do different? แล้วเราทำอะไรอีกบ้างอย่างที่อาจารย์สอนมาเนี่ยถ้าอาจารย์แบบนี้ทำอะไรอีกบ้างใครจะช่วยมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม Sometimes, I'll just add a little bit. Sometimes we do not let people do because we feel we can do better than they. บางครั้งเราไม่ยอมให้สมาชิกหรือคนที่เรานำเนี่ยทำเพราะเรามักจะคิดว่าเขาทำได้ไม่ดีเท่าเรา We need to create an environment where we let them try and allow them to fail a few times. เราจำเป็นจะต้องสร้างบรรยากาศนะครับสถานการณ์ที่ให้คนของเรากล้าที่จะลงมือทำและกล้าที่จะล้มเหลวโดยเขาไม่ถูกตำหนิต่างๆนี้เราต้อง เด้อดีไปเที่ยวเลย เห็นไหม ไปทำก็ต้องทำ Our time is เวลาล่วงเลยไป6 นาที มีคำถามใดอีกหรือไม่เชิญครับ ข้าพเจ้าอยากจะได้คำแนะนำว่าพูดถึงการเสี่ยงมันมีเสี่ยงหลายระดับและข้าพเจ้าก็ทำงานกับคนหลายรูปแบบทั้งคนพิการและผู้ชายกินเหล้าของอันนี้และคนเก็บคนป่วยมันก็มีเสี่ยงหลายอย่างและส่วนมากข้าพเจ้าก็ทำงานกับผู้ชายกินเหล้านะคะเราอยากได้มุมมองจากผู้รับใช้พระเจ้าว่าข้าพเจ้าต้องเสี่ยงขนาดไหนแล้วเราจะต้องช่วยแบบไหน อันนี้คือเสียงเราต้องเมาไปด้วยเราเข้าไปอยู่ในโลกคนเมา ก็ทำงานกับคนที่กินเหล้าคนที่อะไรเงี้ยอันดับแรกเองท่านต้องเปลี่ยนคำเรียกหาข้าพเจ้าเป็นฉันเดี๋ยวข้าพเจ้าจะช่วยท่านอย่างนี้ไม่ได้ดูสีซ้อยคุณเนี่ยก็รุนแรงหน่อยข้าพเจ้าไม่ดีแล้วข้าพเจ้าจะท่านถามข้าพเจ้าเดี๋ยวข้าพเจ้าจะตอบท่านไม่แปลก it's about the risk. Yeah, she has to take the risk to deal with those people that they be harsh on that. So she's taking a risk. So how would you encourage her and how to deal with this? Along with the risks, okay, we were just talking generally risks, fear of failure, those kinds of things. But these are physical risks. There's other, there's all the kinds of risks that we need to build as many safeguards as possible. ก็เราพูดถึงเสี่ยงโดยทั่วไปที่อาจารย์สอนแต่นี่เป็นปัญหาเรื่องเสี่ยงเฉพาะเจาะจงนะครับเราจะต้องมีอะไรบางอย่างที่พิเศษนะที่ต้องคุยในสถานการณ์ที่พิเศษเสี่ยง So encouraging people to take risks doesn't mean that we should put our lives at risk so that we can no longer serve them. คือความเสี่ยงที่บอกอาจารย์จำปีใช่ไหมแล้วว่าเสี่ยงนี่ไม่ได้หมายว่าเจ้าเรือเป็นตายยังไงช่างมันอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเรายังต้องมีลูกเมียดูแลอยู่ไม่ใช่ว่าตายเป็นตายอย่างนี้ไม่ได้นะครับ The Lord guides and I'm sure there are support structures to put those safeguards in place. โดยการทรงนำของพระเจ้าเชื่อว่าเราต้องท
หาวิธีการบางอย่างที่สร้างความปลอดภัยให้เราด้วยเหมือนกันในการที่เราไปเสี่ยงนะครับไม่ใช่เสี่ยงจากทั้งหมดนะครับไปถึงกลับมานะครับเรียนตัวหัวไม่มีแล้วนะเรียนเรือไม่มีที่นั่งกินข้าวยังไงโอเคI think we'll conclude for now. คิดว่าคุณต้องจบแล้วแต่อาจารย์มันมีตบให้อาจารย์หน่อยอาจารย์นั้นจะมีประกาศนะครับอาจารย์นั้นเป็นประธานของฝ่ายพัฒนาผู้นำนะขององค์การของเราครับอาจารย์ก็จะประกาศที่ไหนต้องปรบมือให้กับผู้เป็นร่างด้วยนะครับทำให้เราไม่ง่วงนอนนะฮะ